สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนภาษากะเหรี่ยงวรรณคำนะครับคำว่าไปหาฟืนพูดกะเหรี่ยงว่าแลคือซิมือครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ let's go เย่ไปChôm, chúng ta đi cùng nhau sao cái đó? Em mua đi.